ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นดอกนี้ก็ทำตัวเว็บบอร์ดทำตัวระแนงได้ตัวนี้คือ RO ที่ปลายแหลมเลยขัดยากนิดนึงแต่ว่าโค้งสวยเราใช้ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาพาเลตใส่กับทูนโฮลเดอร์ไปก่อนครับนิดนึงโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เหลือประมาณ10 มิลประมาณนี้โอเคแล้วก็หมุนให้แน่นหมุนมือแน่นแล้วก็ไม่อีกทีนึงก็ตึงตรงนี้แล้วก็ล็อกครับล็อกตามเข็มไม่ต้องแน่นมากแต่ก็ให้รู้สึกว่าแน่นแล้วก็เอาออกแล้วก็ไปเก็บที่เดิมแล้วก็ตั้งดอก